คุณอยู่กับ Digital Break Time Podcast ในปี 2026 นี้ครับรู้สึกว่าเป็นปีที่คนทำคอนเทนต์จะต้องคิดให้ลึกขึ้นกว่าแค่การทำคอนเทนต์ตามแพลนแต่ว่าต้องตอบให้ได้ว่าคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยมันช่วยธุรกิจในด้านอะไรแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนอ่านจริงไหมเพราะว่ามันมีการคาดการณ์มาว่าในปี 2026 เนี่ยเป็นปีที่พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนเร็วขึ้นอัลกอริทึมต่างๆก็ฉลาดขึ้นรวมถึง AI จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทำคอนเทนต์ไปแล้วแบบที่เราเลี่ยงไม่ได้นะครับพอพูดถึงเรื่องของการคาดการณ์ในปี 2026 เนี่ยผมก็เลยอยากหยิบยกข้อมูลจากหลายๆแหล่งมาสรุปแล้วก็เล่าให้ฟังแบบย่อๆให้เห็นภาพว่าเทรนด์คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งในปี 2026 เนี่ยกำลังมุ่งไปทางไหนแล้วก็เราควรปรับตัวยังไงให้คอนเทนต์เนี่ยยังเวิร์กทั้งกับคนอ่านแล้วก็ธุรกิจครับในเชิงภาพรวมของเทรนด์คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งในปี 2026 นะครับสรุปสั้นๆเลยก็คือจะเน้นคุณค่ามากกว่าปริมาณไอการโพสต์ถี่ๆโดยที่ไม่มีทิศทางในการดำเนินการเนี่ยมันเริ่มไม่ตอบโจทย์ทั้งคนอ่านแล้วก็แพลตฟอร์มอีกต่อไปแล้วคอนเทนต์ที่มันทำงานได้จริงก็เลยต้องผสมผสาน3อย่างเข้าด้วยกันก็คือความเข้าใจในผู้บริโภคเทคโนโลยีแล้วก็การสื่อสารที่จริงใจครับสิ่งที่เราจะเห็นได้ชัดในภาพรวมของเทรนด์เนี่ยก็คือ1ผู้บริโภคเนี่ยจะเลือกเสพคอนเทนต์ที่ตรงใจมากกว่าคอนเทนต์ที่เป็นไวรัลเนาะอย่างที่2ก็คือแพลตฟอร์มโซเชียลแล้วก็เสิร์ชเอนจินเนี่ยจะให้ความสำคัญกับคุณภาพของคอนเทนต์มากขึ้นไปอีกอย่างที่3ก็คือแบรนด์ต้องคิดแบบระยะยาวไม่ใช่แค่แคมเปญสั้นๆแล้วก็จบนะครับพูดง่ายๆก็คือในภาพรวมเนี่ยคนอ่านฉลาดขึ้นแพลตฟอร์มฉลาดขึ้นคนทำคอนเทนต์ก็เลยต้องฉลาดขึ้นตามนั่นเองครับทีนี้เข้ามาสู่เรื่องของเทรนด์คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งที่ต้องจับตามองนะครับอย่างแรกก็คือ AI เข้ามากลายเป็นผู้ช่วยแต่ว่าไม่ได้เข้ามาแทนคนทำคอนเทนต์ทั้งหมดนะครับซึ่งปัจจุบันนะตอนนี้เราก็เถียงไม่ได้แล้วแหละว่า AI เป็นส่วนหนึ่งของการทำคอนเทนต์แต่ว่าบทบาทของ AI ในปี 2026 จะไม่ได้มาแทนทั้งหมดแต่ว่ามาเป็นผู้ช่วยที่มีความเก่งรอบด้าน AI เนี่ยจะถูกใช้ช่วยคิดวิเคราะห์แล้วก็ปรับคอนเทนต์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่สิ่งที่ยังแทนไม่ได้ก็คือมุมมองของมนุษย์ความเข้าใจในบริบทธุรกิจแล้วก็การตัดสินใจในเชิงกลยุทธ์นั่นเองครับตัวอย่างแนวทางในการใช้ AI ที่แบบเวิร์กในปี 2026 ก็คืออย่างเช่นใช้ในการวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ชมแล้วก็ performance ของคอนเทนต์หรือว่าใช้ในการร่างหรือว่าโครงไอเดียต่างๆนั่นเองแล้วคนทำคอนเทนต์เนี่ยก็มาโฟกัสที่การวางกลยุทธ์การเล่าเรื่องแล้วก็การตัดสินใจมากขึ้นดังนั้นถ้าเกิดใครใช้ AI เป็นเครื่องมือจะได้เปรียบแต่ใครหวังให้ AI คิดแทนทุกอย่างหรือไม่ใช้ AI เลยก็บอกเลยว่าอาจจะไปไม่รอดก็ได้เหมือนกันเทรนด์อย่างที่2ก็คือ human centric content มันเป็นเนื้อหาที่พูดกับคนไม่ใช่อัลกอริทึมครับแม้ว่าอัลกอริทึมจะสำคัญนะแต่ว่าในปี 2026 เนี่ยคอนเทนต์ที่จะชนะเนี่ยคือคอนเทนต์ที่คนอ่านแล้วอินไม่ใช่แค่เขียนให้ระบบมันอ่านเนาะHuman Centric Content เนี่ยมันเป็นแนวคิดของการเขียนจากความเข้าใจอารมณ์ความต้องการแล้วก็เพนพอยต์ของคนจริงๆไม่ใช่การทำคอนเทนต์หรือการเขียนตามสูตรเป๊ะๆใส่คีย์เวิร์ดถูกที่เป๊ะๆลักษณะงานของคอนเทนต์ที่มีความเป็น Human Centric เนี่ยก็จะมีการใช้ภาษาที่เป็นธรรมชาติอ่านแล้วเหมือนแบบมีคนเล่าให้ฟังแล้วก็มีการเล่าเรื่องราวจากประสบการณ์จริงหรืออินไซต์ที่มันดูจับต้องได้แล้วก็เมื่ออ่านแล้วเนี่ยจะต้องทำให้คนอ่านรู้สึกว่าแบรนด์เนี่ยเข้าใจเราดังนั้นคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์ในเทรนด์ปี 2026 ในหัวข้อของ Human Centric เนี่ยอาจจะไม่ใช่คอนเทนต์ที่ดีที่สุดเป๊ะที่สุดแต่ว่าเป็นคอนเทนต์ที่ทำให้คนเชื่อได้แล้วก็กล้าที่จะตัดสินใจตามเทรนด์อย่างที่3ก็คือการใช้ช็อตฟอร์มแล้วก็ลองฟอร์มควบคู่กันครับไม่จำเป็นต้องแยกหรือว่าเลือกแล้วแหละว่าจะทำคอนเทนต์สั้นหรือคอนเทนต์ยาวเพราะว่าปี 2026 เนี่ยการทำสิ่งเนี้ยต้องทำควบคู่กันแล้วก็ทำอย่างมีกลยุทธ์ใช้ให้ถูกที่ถูกจังหวะแล้วก็ตอบโจทย์แต่ละช่วงของ customer journey ลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าคอนเทนต์สั้นเนี่ยยังจำเป็นมากๆกับการดึงความสนใจคนในช่วงแรกแล้วก็คอนเทนต์ยาวเนี่ยก็ยังเข้ามามีบทบาทในการสร้างความน่าเชื่อถือรวมถึงการทำ SEO ด้วยครับแต่การทำทั้ง2สิ่งนี้เนี่ยแบรนด์ไม่ควรจะทำแยกกันนะครับควรจะคิดร่วมกันวางแผนร่วมกันอย่างเป็นระบบพร้อมๆกันแล้วเพื่อให้มันทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองเทรนด์อย่างที่4ก็คือคอนเทนต์ที่มันเชื่อมโยงกับธุรกิจมากขึ้นครับหนึ่งในสิ่งที่จะเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ยก็คือคอนเทนต์เนี่ยมันจะถูกวัดจากผลลัพธ์ทางธุรกิจมากขึ้นไม่ใช่แค่ยอดวิวยอดไลค์ยอดแชร์นั่นมันก็แปลว่าคนทำคอนเทนต์เนี่ยต้องเข้าใจฟันเนลต่างๆแล้วก็เป้าหมายต่างๆของธุรกิจให้มันมากขึ้นด้วยนะครับเพื่อที่จะให้รู้ว่าเราจะปรับปรุงการทำคอนเทนต์ยังไงให้ตอบโจทย์เป้าหมายนั้นๆเทรนด์อย่างที่5คือเรื่องของความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือนั่นเองเป็นหัวใจสำคัญของการทำคอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งในปี 2026 ครับเพราะว่าผู้บริโภคในปีนี้เนี่ย
จะมีความตระหนักรู้มากขึ้นแล้วก็หาข้อมูลได้เก่งมากขึ้นแบรนด์ที่สร้างความน่าเชื่อถือผ่านคอนเทนต์ได้เนี่ยก็จะได้เปรียบในระยะยาวซึ่งความน่าเชื่อถือนี้ไม่ได้มาจากการพูดสวยๆพูดแบบโดนใจเหมือนที่เราเคยเห็นนะแต่มันจะมาจากการสร้างความสม่ำเสมอแล้วก็ความจริงใจในการสื่อสารออกไปแนวทางที่แบรนด์ควรทำเช่นให้ข้อมูลที่ถูกต้องแล้วก็อัปเดตสิ่งนั้นสม่ำเสมอแล้วก็รวมถึงการสื่อสารอย่างโปร่งใสไม่โอ้อวดไม่ปกปิดและอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือแบรนด์ควรจะสร้างภาพลักษณ์ความเป็นผู้เชี่ยวชาญในสิ่งที่แบรนด์ถนัดจริงๆอย่าพยายามเป็นทุกอย่างแต่ว่าเป็นอะไรบางอย่างที่คนจะนึกถึงเป็นอันดับแรกทีนี้พูดถึงเรื่องของเทรนด์ไปแล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าแบรนด์ควรจะปรับกลยุทธ์คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้งยังไงในปี 2026 นะครับอย่างที่หนึ่งก็คือเริ่มจากการวาง Content Strategy ระยะยาวแทนที่จะคิดเป็นแบบโพสต์ต่อโพสต์เดือนต่อเดือนเนี่ยแบรนด์ควรมองภาพใหญ่ก่อนว่าปีนี้เนี่ยอยากให้คนจดจำเราในฐานะอะไรและคอนเทนต์แต่ละชิ้นเนี่ยควรมีบทบาทอะไรในเจอร์นี่ของลูกค้าเมื่อมีภาพรวมชัดนะครับการแตกคอนเทนต์ย่อยมันก็จะง่ายขึ้นแล้วก็ไม่หลุดธีมไม่ต้องมานั่งคิดใหม่ทุกสัปดาห์ทุกเดือนว่าควรโพสต์อะไรดีอย่างที่2ก็คือลงทุนกับคอนเทนต์คุณภาพมากกว่าปริมาณครับอย่างที่บอกไปตอนต้นเลยว่าการโพสต์ทีๆเนี่ยอาจจะไม่ได้แปลว่าได้ผลดีแล้วล่ะหลายแบรนด์เริ่มลดจำนวนโพสต์ลงแต่ว่าเพิ่มเวลาในการคิดการวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงคุณภาพคอนเทนต์ให้ดีขึ้นและคอนเทนต์1ชิ้นที่มันให้คุณค่าได้จริงอธิบายชัดเจนแล้วก็แก้ปัญหาให้คนอ่านได้เนี่ยมันมักจะสร้างผลลัพธ์ได้ดีกว่าคอนเทนต์หลายๆชิ้นที่แบบลงถี่ๆแต่ว่าเห็นผ่านตาแล้วก็ผ่านไปไม่ได้จดจำอะไรเงี้ยครับอย่างที่3ก็คือใช้ AI และ Data เป็นตัวช่วยแต่ว่าไม่ใช่ตัวกำหนดทุกอย่างเพราะว่า AI กับ Data เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆเนาะมันช่วยให้แบรนด์รู้ว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายคอนเทนต์แบบไหนเวิร์กและควรปรับตรงไหนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการตัดสินใจก็ยังต้องมาจากมนุษย์เนาะเพราะ AI ยังไม่เข้าใจบริบทของแบรนด์ของวัฒนธรรมหรืออารมณ์ของผู้บริโภคได้ลึกเท่ากับคนทำงานจริงๆเนาะอย่างที่4ก็คือพัฒนาทีมคอนเทนต์ให้คิดเชิงกลยุทธ์มากขึ้นครับทักษะการเขียนการสร้างคอนเทนต์เนี่ยก็ยังเป็นเรื่องสำคัญแต่ว่าในปี 2026 มันอาจจะไม่พอแล้วคนทำคอนเทนต์เนี่ยควรเข้าใจภาพรวมธุรกิจเข้าใจเป้าหมายและรู้ว่าคอนเทนต์ตัวเองเนี่ยส่งผลต่อฟันเนลต่างๆยังไงเพื่อให้ทำคอนเทนต์ได้อย่างมีกลยุทธ์มากขึ้นแล้วก็ตอบโจทย์ธุรกิจได้มากขึ้นครับจากเทรนด์คอนเทนต์มาร์เก็ตติ้ง 2026 ที่ผมเล่ามาเนี่ยจะเห็นได้ว่าคอนเทนต์ที่ดีคือคอนเทนต์ที่เข้าใจคนเชื่อมโยงกับธุรกิจแล้วก็สร้างคุณค่าได้จริงนะครับดังนั้นแบรนด์ที่ปรับตัวได้ทันเนี่ยจะได้ความเชื่อใจซึ่งเป็นสิ่งที่หายากแล้วก็มีค่ามากๆในโลกของธุรกิจนะครับถ้าเกิดใครจะทำคอนเทนต์ในปี 2026 ให้เวิร์กคำถามที่ควรถามตัวเองเสมอก่อนทำงานก็คือคอนเทนต์นี้ช่วยคนอ่านเรื่องอะไรแล้วก็ช่วยธุรกิจอย่างไรนะครับนี่ก็เป็นสรุปเทรนด์แบบสั้นๆละกันถ้าใครอยากอ่านลิงก์ต้นทางเนี่ยผมใส่ไว้ให้ในหน้าบทความแล้วก็ใน description ของพอดแคสต์แล้วนะครับก็ใครมีความเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้แล้วก็อยากให้ทำเรื่องไหนคอมเมนต์บอกได้เหมือนกันนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้าฝากกดติดตาม Digital Break Time ไว้ด้วยครับสวัสดีครับ